ยสงสัยไหมว่าคนที่คุยในแอปหาคู่คุยกับเราแค่คนเดียวหรือเปล่ามาเช็ค3สัญญาณนี้กันข้อ1ตอบแชทช้ามากหรือมาหายเดี๋ยวตอบเร็วปรี๊ดเหมือนว่างตลอดเวลาเดี๋ยวหายไปข้ามวันเพราะเขาอัดกำลังสลับแชทอื่นอยู่ข้อ2บทสนทนาซ้ำๆถามแต่คำถามเดิมๆทำอะไรอยู่กินอะไรหรือยังแย่กว่านั้นคือจำเรื่องที่เราเคยเล่าไปแล้วไม่ได้เลยและข้อที่3คุยกันทุกวันเจอกันบ่อยแต่พอจริงจังกลับเลี่ยงหรือพูดลอยๆว่ายังไม่พร้อมและยังไม่มีทีท่าที่จะชัดเจนเพราะเขาอาจยังไม่พร้อมเลือกใครจริงจังใครเจอครบ3ข้อนี้อาจจะต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะแล้วเพื่อนๆล่ะเจอสัญญาณอะไรแปลกๆแบบนี้อีกบ้างคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะ